สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพิกะคาร์ดนะคะเป็นแบบไม่ได้ยาวเกินไปเนาะวันนี้นะคะก็มา2กองนะคะหัวข้อก็คือว่า3สัญญาณนะคะแห่งข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะภายใน45วันนี้นะคะ45-60วันนี้เอาเป็นว่าเร็วๆนี้แหละนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะที่มันเป็นสัญญาณก่อนที่เราจะได้รับข่าวดีแล้วข่าวดีของคุณนั้นคืออะไรแต่ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะคลิปนี้จะเป็น timeless คำว่า timeless ก็คือว่าคุณเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะหลังจากที่เข้ามาดูนะคะก็นับไปนะคะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายใน45วันหรือ60วันนะคะ1-2 เดือนนั่นแหละนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวหมอโบกำลังแบบว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะไลฟ์สดดูดวงฟรีกันที่ TikTok นะคะใครที่ยังไม่ติดตามนะคะก็ฝากไปติดตามได้นะคะเพราะว่ามันครบ1,000 มันถึงจะไลฟ์สดได้นะคะหมอโบก็คือรอให้มันถึงปีใหม่เฉยๆนะคะใครที่อยากจะไปลุ้นดวงกันนะคะก็ไปติดตามได้ที่ TikTok นะคะเดี๋ยวจะโพสต์รายละเอียดให้นะทีนี้มาเลือกกองไพ่ของคุณได้เลยนะคะว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็นสัญญาณข่าวดีของคุณนะคะที่จะเกิดกับคุณเนาะตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงในสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะหรือควรรู้ส่งพลังงานมาได้เลยนะคะเริ่ม5 วิค่ะลืมบอกไปนะคะกองที่1นะคะวันนี้ไม่ได้เอาตะเกียงมาโต๊ะนี้กองที่1จะเป็นมาลาไคต์นะคะหินมาลาไคต์นะคะสีเขียวตัวนี้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการคุ้มครองการเดินทางหรือว่าธุรกิจนะคะดีมากในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งไม่ดีอันนี้มูนสโตนนะคะมูนสโตนก็เป็นหินแห่งความร่ำรวยเหมือนกันฮีลลิ่งด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความงามด้วยนะคะหรือจิตสัมผัสเนาะโอเคค่ะเราก็เลือกไพ่กันได้เลยนะคะหมอโบจะเริ่มจากกองที่1ก่อนนะคะสำหรับใครเอ่ยที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะขอดูหน่อยนะคะว่าสัญญาณข่าวดีของคุณนะคะ3สัญญาณข่าวดีของคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันเป็นอะไรบ้างนะคะ3สัญญาณแต่เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะขอดูข่าวดีก่อนเนาะข่าวดีที่แบบว่าคุณจะได้รับแล้วสัญญาณไปบอกทีหลังนะคะขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ก่อนนะคะ8 เหรียญนะคะ8 เหรียญแล้วก็ The Wheel of Fortune โอ้โหช่วงนี้ดวงกำลังเปลี่ยนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะหน้าที่การงานเหมือนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าพัฒนาบางสิ่งบางอย่างให้ก้าวหน้าขึ้นนะคะไปด้วยกันเนาะประมาณว่าปีใหม่แล้วมีความก้าวหน้ามีความราบเรียบเกิดขึ้นโอ้โหไพ่สวยมากเลยนะคะ1 ถ้วยขึ้นมาคนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะกองที่1เนี่ยเหมือนรอคอยผลงานเหมือนรอคอยผลลัพธ์รอคอยของขวัญจากจักรวาลนะคะนี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังเป้าหมายทุกคนสามารถตั้งเป้าหมายมันดีมากๆนะคะที่จะเคลียร์ออฟเริ่มต้นปีใหม่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะคุณกำลังแบบตั้งเป้าหมายหรือรอผลลัพธ์บางอย่างนะคะรอคำตอบนะคะคุณจะได้คำตอบแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการงานนะคะหรือรวมไปถึงการพัฒนาหรือว่ามีอยู่แล้วแต่ทำให้มันมากขึ้นนะคะนี่คือคุณอยู่ในจุดนี้นะตอนนี้นะคะบางคนกำลังแบบมุ่งมั่นมากเลยนะคะกับการสร้างฐานะนะคะพัฒนาตัวเองหรือรวมไปถึงการแบบการเรียนด้วยนะคะคุณอาจจะเป็นแบบว่า energy ของคนที่เกิดวันพฤหัสหรือวันอังคารนะคะหรือชาวพิจิกชาวเมษก็ได้หรือคนที่อยู่ในนะคะอยู่ในธาตุน้ำก็ได้นะคะหรือรวมไปถึงพฤษภด้วยไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่ลัคนาราศีอะไรแต่นี่เป็นพลังงานของคุณนะคะมาดูว่านี่แหละนะคะภายใน45วันนะคะภายใน45วันเนี้ยไม่เกิน60วันเนี้ยคุณจะมีข่าวดีที่มันตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้หรือเปล่าจะมีข่าวดีใดเข้ามาไหมภายใน45วันนะคะโฟนิกนะคะ Judgment มีค่ะเลิศช่างตรงกับสิ่งที่รอคอย Judgment มา2 ใบเลยคุณกำลังจะได้ข่าว
คุณกำลังจะได้คำตอบค่ะภายใน45วันนี้เลิศมากๆเลยดูสุดๆนะคะแล้วสิ่งนี้จะออกมาแบบในทิศทางที่ดีไม่ว่าเป็นสิ่งที่คุณรอคอยการต่างประเทศการเดินทางหรือรวมไปถึงความสำเร็จในงานในเรียนด้วยนะคะสุดๆเลยนะคะโอ้โห The Victory Card ขึ้นมานะคะหรือว่าการแบบว่าอันนี้มันเหมือนคุณกำลังไขว่คว้าหาความรู้นะคะหรือว่าคุณกำลังแบบหาข้อมูลนะคะหาข้อมูลบางอย่างอยู่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะรวมไปถึงการเรียนนี้จะโดดเด่นมากๆหรือรวมไปถึงการพัฒนาตัวเองนะคะคุณจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะคะทีนี้เรามาดูนะคะสัญญาณข่าวดีของคุณคืออะไรนะคะคนที่เลือกกองนี้ส่วนใหญ่ข่าวดีของคุณจะได้คำตอบกับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ2มีการเกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศการเรียนหรือรวมไปถึงความสำเร็จกับโปรเจกต์ที่คุณทำนี่คือข่าวดีของคุณภายใน45วันทีนี้เรามาดูว่าสัญญาณข่าวดีของคุณเนี่ยมันมีอะไรมาบอกนะคะสัญญาณอะไรบ้างนะคะขอดูสัญญาณเอาดิสนีย์ขึ้นมานะคะเหมือนคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยโชคชะตาเปลี่ยนอะช่วงนี้อย่างที่ทักไปตอนแรกมันมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่บังเอิญมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบเป็นไปไม่ได้หรือว่าเฮ้ยถูกลิขิตไว้หรือว่ามันไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญหรอกเนาะในโลกใบนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคล้ายๆบางอย่างมาบอกคุณว่ามีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นกับคุณบ่อยในช่วงนี้นะคะสิ่งที่สองบางคนนะคะอาจจะแบบสปิริตของคุณมาในรูปแบบของสุนัขนะคะน้องหมาอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะแบบคุณอาจจะแบบเลี้ยงหมาอยู่หรือว่าคุณอาจจะสนใจอยากจะมีหรือว่าคุณจะเห็นสุนัขบ่อยหรือรวมไปถึงรูปภาพหรืออะไรก็ตามนะคะหรือว่าคุณแบบเดินทางไปที่ไหนที่หนึ่งแล้วคุณจะเห็นนะคะเหมือนคุณจะสามารถคอนเนคได้กับแอนิมอลช่วงนี้จะเห็นสุนัขบ่อยนะคะอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะเป็นจดหมายเป็นข่าวสารซึ่งเป็นข่าวที่ดีด้วยแล้วอีกหนึ่งอย่างของคุณนะคะนอกจากคุณนะคะจะมีสัญญาณในเรื่องของคุณอาจจะเห็นลูกเต๋าหรือเรื่องของเกี่ยวกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะแล้วก็สุนัขนะคะที่จะแบบว่าเห็นบ่อยช่วงนี้หรือว่าแบบไปไหนมาไหนหรือว่าคุณอาจจะทำบุญด้วยแบบว่าการช่วยน้องหมาก็ได้นะคะอีกหนึ่งอย่างของคุณคือแบบว่าคุณอาจจะเห็นขนนกสีขาวหล่นอยู่บนพื้นแนะนำอย่าเหยียบนะคะถ้าไม่หยิบขึ้นมาอย่าเหยียบแล้วให้เดินอ้อมวนไปนั่นเป็นสัญญาณนะคะเมสเสจจากนางฟ้าของคุณถ้าคุณเห็นขนนกสีขาวตกที่พื้นหมายความว่าคุณได้รับการปกป้องคุ้มครอง protect นะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบางท่านก็เป็นพระแม่รัศมีนะคะบางท่านเป็นพระแม่รัศมีบางท่านเป็นพระตรีมูลติหรือพระศิวเทพก็ได้นะคะในช่วงนี้ขอพรนะจะดีมากๆเลยนะคะโอเคนี่ก็เป็น3สัญญาณของคุณสัญญาณแรกคุณจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรบังเอิญในช่วงนี้เห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยนะคะเห็นสุนัขบ่อยแล้วก็แบบว่ามีเมสเสจอะไรแบบเข้ามาหาคุณเยอะรวมไปถึงเนี่ยการเห็นขนนกนะคะคือการได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างจากแองเจิลนะคะหรือว่าสปิริตภายในของคุณด้วยนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณข่าวดีที่ฉันรอคอยขอบคุณสิ่งที่ฉันคู่ควรฉันสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่เข้ามาของขวัญข่าวดีขอบคุณนะคะโอเคนะคะขอให้คนที่เลือกกองที่1หินมาละไคทุกคนจงโชคดีนะคะเลิฟค่ะต่อมาคนที่เลือกกองที่2ค่ะมาดูคนที่เลือกกองที่2 Moonstone นะคะดูพลังงานของ Moonstone ก่อนมาดูว่าสิ่งที่คุณแบบรอคอยหรือว่าข่าวที่คุณรอนะมันจะมาไหมนะคะแล้วมันเป็นข่าวประเภทไหนนะคะอะไรยังไงภายใน45วันค่ะอุ๊บขึ้นมาEight of Score Three of Mirror Nine of Stone นะคะคนที่เข้ามาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่นะคะคุณอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่างมานะคะในเรื่องของเมสเสจในเรื่องของการเข้าใจผิดหรือกับบุคคลหนึ่งนะคะผ่านโลกโซเชียลหรืออะไรก็ตามนะคะมันทำให้คุณรู้สึกบางทีมันแบบท้อมันเหนื่อยบอกว่าการรอคอยของคุณมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับธุรกิจบิสเนสของคุณหรือเกี่ยวกับการไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารนะคะการปรับความเข้าใจการติดต่อสื่อสารหรือ
ความสำเร็จในหน้างานที่มันราบรื่นอย่างเงี้ยนะคะคุณน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบเยอะพอสมควรนะคะเนี่ยคุณน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบเยอะพอสมควรแล้วไปเกี่ยวข้องกับเงินด้วยนะคะไปเกี่ยวข้องกับเงินด้วยแล้วก็แบบว่าบางคนก็อาจจะเป็นแบบว่ามีปัญหาทางการเงินอยู่ในตอนนี้หรือว่าบางคนมีปัญหากับคนอื่นในช่วงเวลานี้นะคะทำให้คุณอาจจะต้องแบบใช้เวลานี้นะคะในการเคลียร์ในการแบบว่าหาความจริงบางอย่างนี่เป็นพลังงานของคุณขอดูพลังงานก่อนเนาะว่าคุณกำลังโฟกัสที่อะไรอยู่ในตอนนี้คุณกำลังจะ move on จากบางเรื่องบางคนจะเดินทางนะคะบางคนจะมีการเดินทางการทำงานยังหนักอยู่เสมอนะคะมีการทำงานหนักเกิดขึ้นนะคะแบบไม่ว่างเลยบีซี่ตลอดทำอะไรก็แบบไม่ได้แบบปลีกตัวไม่ได้เลยทีเดียวนะคะมีเรื่องให้คุณคิดเนาะมีเรื่องให้คุณคิดให้คุณตัดสินใจว่าจะจบจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะบางคนไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางการต่างประเทศหรือคนทางไกลอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องนี่คือพลังงานของคุณคนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็น energy ของชาวพฤษภชาวพิจิกนะคะชาวธนูมีอะไรอีกมังกรสิงห์ไม่จำเป็นว่าเป็นราศีอะไรแต่ตอนนี้เป็นพลังงานของคุณนะคะเหมือนคุณกำลังที่จะละทิ้งอะไรบางอย่างตัดใจจากอะไรบางอย่างนะคะเหมือนคุณจะทุ่มเทในสิ่งที่คุณทำอย่างเงี้ยคุณผ่านการตัดสินใจที่จะแบบจบหรือเริ่มอะไรบางอย่างมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ทีนี้หมอโบขอดูหน่อยนะคะหมอโบเห็นว่าคุณจะมีข่าวแบบปึบปับฉับพลันเข้ามาคุณจะเหมือนมีข่าวแบบปึบปับฉับพลันเข้ามาก่อนที่จะเจอข่าวดีคุณจะมีข่าวที่ทำให้คุณแบบว่าเสียความรู้สึกก่อนบางคนเจอมาแล้วนะคะเสียความรู้สึกหรือว่าทะเลาะหรือว่าขัดแย้งหรือว่าเหนื่อยหนักใจก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะมันค่อยจะมีสัญญาณข่าวดีเข้ามาขอดูหลังจากที่เกิดการแบบ move on หรือว่าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นมันจะมีอะไรเข้ามาหลังจากสัญญาณนะคะ Page of Wands Knight of Wands เรื่องงานล้วนๆเลยเหรอเรื่องงานข่าวเนี่ยมีแน่นอนอาจจะเป็นจากเรื่องเดิมๆคนเดิมๆนะบางคนก็ดีลกับชาวธาตุไฟอยู่หรือเปล่าแฟนเก่าที่ทะเลาะกันคุณอาจจะมาจากเรื่องนี้ก็ได้ข่าวที่คุณจะได้รับมันจะทำให้คุณได้แบบมีการตัดสินใจเกิดขึ้นคุณอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับการงานหรือข่าวอะไรบางอย่างที่คุณรอคอยเกี่ยวกับผู้คนถ้าเป็นคนก็จะเป็นชาวธาตุดินนะคะอายุ25ถึง35ประมาณนี้นะคะหรือว่าคนที่คุณรอคอยหรือว่าคนที่คุณทะเลาะกันไปนะคะช่วงเวลานี้เหมือนคุณเด็ดเดี่ยวคุณแบบกำลังตัดสินใจหรือคุณจะรอข่าวนี้รอคำตอบนี้เพื่อจะตัดสินใจนะคะขอดูสัญญาณของคุณหน่อยค่ะคุณจะเจอสัญญาณอะไรบ้างก่อนที่คุณจะเจอข่าวนี้ว้าวคุณจะเห็นรูปนี้บ่อยเป็นนกคู่หรือเป็นรูปหัวใจบ่อยนะคะภายใน45วันนะคะคุณจะเห็นรูปคู่บ่อยหรือว่ารูปนกคู่แบบนี้นะคะเป็นหงส์คู่หรือรูปหัวใจบ่อยหรือบางคนนะคะจะมีการฝันเห็นเด็กนะคะหรือว่าช่วงนี้จะเห็นเด็กบ่อยก็ได้นะคะหรือเด็กยิ้มให้เดินทางไปไหนมาไหนหรือรวมไปถึงคุณฝันเห็นเด็กบ่อยนะคะเป็นสัญญาณก่อนหรือบางคนจะไปสถานที่ที่แปลกๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือรวมไปถึงสถานที่ที่สวยงามที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนหรืออีกนัยหนึ่งนะคะมันเป็นเกี่ยวข้องกับการแบบฝันถึงอดีตชาติหรือรวมไปถึงความฝันของคุณฝันเห็นสถานที่แปลกๆแล้วคุณจะคุ้นชินมากอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกว่าคุณสัมผัสได้อย่างเงี้ยจากความฝันของคุณนะคะมาดูว่ามันสื่อบอกอะไรนะคะภายใน45วันนี้ภายใน45วันนี้นะคะคุณจะเห็นสัญญาณอันนี้ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นจากความฝันหรือรูปภาพก็ตามนะคะที่จะแบบว่าคล้ายๆอย่างเนี้ยอาจจะแบบฝันเห็นเด็กอาจจะเห็นรูปหงส์คู่บ่อยหรือว่ารวมไปถึงเนี่ยฝันเห็นแบบสถานที่ที่สวยงามที่แปลกตานะคะที่มีน้ำพุที่มีแบบเหมือนคล้ายๆแบบโดมสวยๆอย่างเงี้ยเป็นสัญญาณบอกถึงความฝันจริงๆด้วย The Moon นะคะ The Moon Intuition จงเชื่อเซนส์ของตัวเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจงเชื่อเซนส์ของตัวเองส่วนใหญ่จะมาจากความฝันหรือเซนส์ของคุณเลยนะคะสัญญาณของคุณ
เพจออฟสอดนะคะคุณกำลังสืบข่าวอะไรบางอย่างต้องเชื่อในเซนส์ในลางของตัวเองนะคะลางสัญชาตญาณน่ะสัญชาตญาณนะคะสิ่งที่คุณรอคอยเกี่ยวกับข่าวเนี่ยมันเกี่ยวข้องในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์การตกลงข้อตกลงการประชุมนะคะหรือได้รับการสนับสนุนซัพพอร์ตหรือว่าการโปรโมทอะไรบางอย่างนะคะภายใน45วันนี้นะคะแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องเงินด้วยมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณกำลังจะลงทุนหรืออะไรต้องแบบหาข้อมูลเยอะๆนะคะเอาล่ะภายใน45วันนี้นะคะสิ่งที่อาจจะเป็นข่าวดีของคุณหนึ่งในนั้นมันเกี่ยวข้องกับข่าวที่คุณไปสืบแล้วก็คุณจะได้รับการซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงานไปสัมภาษณ์งานหรือว่าได้รับการแบบสนับสนุนในที่ประชุมหรือว่ามีคนซัพพอร์ตเราไม่ว่าเราจะทำอะไรรวมไปถึงจักรวาลซัพพอร์ตอีกในเรื่องนึงมันเป็นเกี่ยวกับเงินนะคะการเงินดีมากแต่ว่าส่วนใหญ่เงินมันจะมาจากความสามารถของคุณนะคะหรือรวมไปถึงแบบสิ่งที่คุณแบบมีมาก่อนหน้านี้แต่การเงินดีมากนะคะเสน่ห์ก็แรงด้วยแต่ข่าวที่คุณจะได้มานะคะหรือสัญญาณที่คุณจะนั่นมามันเป็นแบบภายใน45วันนะคะคุณอาจจะมีการแบบมันมีคล้ายๆชอยที่ดีหรือว่าทิศทางที่ดีเป็นทิศทางอนาคตที่ดีเข้ามาทีนี้มันทำให้เรามองเห็นโอกาสในเรื่องของการขยับขยายนะคะการขยับขยายถ้าค้าขายเนี่ยจะดีมากๆภายใน45วันการค้าขายอะไรที่คุณแบบว่าตั้งเป้าไว้จะสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะรวมไปถึงสิ่งที่คุณต้องการที่จะมีข้อตกลงกับใครหรือคอมมิตเมนต์หรือผลลัพธ์หรือข้อตกลงหรือรวมไปถึงอะไรที่มันเป็นต่างประเทศนี่จะเกิดขึ้นนะคะหรือคุณจะได้ข่าวภายใน45วันสัญญาณบอกไปแล้วนะคะบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับความรักนะคะที่พัฒนาขึ้นในทิศทางที่ดีมากอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเอาละค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปอย่าลืมนะคะไปติดตามกันได้ที่ TikTok นะคะหมอโบทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะเราจะได้ดูฟรีกันนะคะนะขอให้โชคดีนะคะเลิฟค่ะ